บ้านนี่มันมีคอร์ดขนาดใหญ่เลยนะฮะใช่แล้วครับโอ้ก็มีบ่อปลาคาร์ฟมีสระว่ายน้ำด้วยใช่ครับแล้วก็กลายเป็นว่าจริงๆบ้านเนี่ยมันแบ่งเป็นหลายอาคารด้วยนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกว้าวก็คือเตอร์บอกพี่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยผ่านมาประมาณ7 ปีแล้ว7 ปีแล้วครับคืออาจจะเป็นในดีเทลที่โอเคมันมีความเสื่อมไปตามกาลเวลาเนอะเช่นแบบมีร่องรอยของสนิมที่ขึ้นตรงเหล็กผนังที่เป็นคราบเป็นอะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆในภาพรวมก็ยังรู้สึกว่าตัวบ้านเนี่ยยังดูดีแล้วก็เหมือนเจ้าของบ้านก็ดูแลรักษาได้อย่างดีเลยใช่ครับถ้าให้ย้อนกลับไปวันแรกเลยครับตอนที่เตอร์ได้มาดีไซน์บ้านหลังนี้เนี่ยสภาพที่ดินตอนแรกบริบทโดยรอบเป็นยังไงแล้วก็พูดถึงเรื่องของขนาดที่ดินด้วยก็ได้ครับถ้าเล่าย้อนไปเลยนี่คือเมื่อก่อนเนี่ยเจ้าของบ้านนะครับก็คืออยู่ในเมืองอยู่แถว BTS สะพานควายนะครับซึ่งตรงนั้นก็จะวุ่นวายมากแล้วก็เขาจะไม่มีพื้นที่ของสวนหรือว่าตัวแลนด์สเคปที่กว้างเขาใช้งานเต็มพื้นที่นะครับคราวนี้เขาต้องการความเงียบสงบแล้วก็ต้องการสวนที่เยอะขึ้นแล้วก็ต้องการมูฟออกมาจากตรงในเมืองซึ่งก็มาอยู่แถวนี้แถวดอนเมืองนะครับก็มีความเงียบสงบมากขึ้นซึ่งแตกต่างกับตัวที่อยู่ในเมืองนะครับจากเดิมครับบริเวณนี้มันเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็มันก็จะเป็นบล็อกครับคราวนี้เขาก็จะซื้อบ้านหลายๆหลังมาต่อเป็นผืนที่ดินแปลงใหญ่ครับก็คือก็รวมกันได้ประมาณ2 ไร่ครับก็คือไล่ซื้อแปลงเล็กๆหลายๆแปลงใช่ครับเขาก็จะซื้อบ้านที่บล็อกที่อยู่ด้านในได้ง่ายกว่าครับส่วนบล็อกข้างหน้าก็จะซื้อได้บางบล็อกนะครับคราวนี้จะเห็นว่าพื้นที่ดินแห่งนี้ครับจะใหญ่แล้วก็ยาวด้านในแล้วก็ส่วนที่ติดถนนก็อาจจะเป็น2 ส่วนที่เป็น2 หลังที่เข้ามาครับเชฟที่ดินก็อาจจะแปลกๆนิดนึงครับทางเข้าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเหมือนทางเข้ามาแคบแล้วค่อยมาขยายใหญ่ด้านหลังใช่ครับมาขยายใหญ่ด้านหลังครับคราวนี้เราก็เลยนำตัว requirement ที่เขาให้เรามาแต่แรกแล้วก็ตัวพื้นที่ที่เขาอยากได้นะครับซึ่งเป็นบ้านสเกลใหญ่ประมาณนึงอยู่ที่ประมาณ 1,700 ตารางเมตรสำหรับบ้านนะครับซึ่งที่นี่ก็จะมีบ้าน2 ส่วนด้วยกันส่วนที่เป็นบ้านที่เขาอยู่อาศัยเองบ้านหลักนะครับแล้วก็บ้านที่ให้เมดให้พี่ๆแม่บ้านเขาอยู่ด้วยครับเป็นอีกหลังนึงแยกออกไปเราก็เลยจัดการตัวอาคารด้วยการแบบวางตัวอาคารเป็นตัว U ครับจะเป็นตัว U 2 ตัวมาซ้อนกันนะครับก็เลยทำให้เกิดเป็นตัวคอร์ด2 คอร์ดด้วยกันครับเราจะทำสเกลไม่เท่ากันนะครับก็คือจะเป็นคอร์ดใหญ่อันนึงแล้วก็คอร์ดที่อันเล็กอันนึงนะครับส่วนตัวอาคารตัว U อันนี้ครับก็จริงๆมันจะมีอาคารเรียงกันเป็นแถวๆนะครับก็จะมีตัวอาคารของตัว dining 1 อาคารที่แยกออกไปจากตัวบ้านหลักนะครับแล้วก็จะมีตัวตรงกลางครับตัวเมนครับก็จะเป็นตัวห้องรับแขกครับแล้วก็เถิบไปอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนหลังสุดก็เป็นห้องนอนครับบ้านจะเป็นอาคาร2 ชั้นแล้วก็จะมีคอร์ดตรงกลางซึ่งคอร์ดตรงกลางเนี่ยก็จะเอาไว้สำหรับให้คนในบ้านเนี่ยได้เทควิวได้ใช้คอร์ดนี้เป็นหลักส่วนคอร์ดใหญ่เนี่ยเราเอาไว้รับแขกแล้วก็เป็นส่วนกลางของบ้านครับส่วนตัวแล้วพี่ชอบการดีไซน์ของเตอร์ที่เตอร์เลือกที่จะแผ่ฟังก์ชันออกในแนวราบนะครับเพราะว่าจริงๆบ้านหลังนี้มันก็มีพื้นที่เยอะนะแล้วก็เลือกที่จะให้พื้นที่ในส่วนของสวนหรือว่าคอร์ดเนี่ยใหญ่จริงๆแล้วก็มันจะเกิดการเชื่อมต่อกันเวลาที่เราใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้เนี่ยเราจะไม่ได้อยู่แค่ในบ้านจุดเดียวเราต้องมีการเหมือนสัญจรเดินผ่านแล้วก็มันจะผ่านในส่วนที่เป็นเซมิเอาท์ดอร์แล้วก็ได้ชื่นชมธรรมชาติไปด้วยนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันแล้วกันว่าแต่ละอาคารเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงบ้างแล้วก็เดินเชื่อมต่อกันยังไงนะครับเดี๋ยวเริ่มจากให้เตอร์พาไปดูไล่ตั้งแต่หน้าบ้านเลยครับโอเคได้เลยครับทางเข้าตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถอยู่ฝั่งนี้ใช่ครับทางขวาตรงนี้เลยทั้งหมดครับแล้วก็จะเห็นเป็นผนังที่บล็อกไว้ตรงนี้ครับอันนี้วัสดุเราเลือกเป็นอลูมิเนียมคอมโพสิตอลูมิเนียมคอมโพสิตครับเพื่อให้ดูแลง่ายแล้วก็ไม่แตกราวแล้วก็ข้างบนนี้คือเป็นห้องนอนมาสเตอร์ครับเข้ามาแล้วจะเจอกับพื้นที่เหมือนเป็นเวลคัมคอร์ทหน้าบ้านนะครับแล้วก็อันนี้ถึงเป็นประตูทางเข้าหลังซึ่งตัวบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองจากด้านหน้าก็จะเห็นเลยว่าเป็นบ้าน2 ชั้นเลยครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่ต้องถามก็คือเรื่องของ exterior ครับทำไมถึงดีไซน์มาให้มันเป็นบ้านกล่องสีขาวๆครับก็คือเป็นโจทย์ตั้งแต่แรกมาให้เลยครับว่าความต้องการของพี่หนึ่งกับพี่ดาวนะครับพี่หนึ่งเนี่ยขอสีเข้มๆชอบสีเข้มๆแล้วมีความดิบและส่วนพี่ดาวครับเป็นผู้หญิงก็
ชอบความเรียบร้อยสีขาวสว่างครับเราก็เลยเอา2อย่างเนี่ยครับมามิกกันส่วนชั้น1เนี่ยเราจะเห็นเป็นส่วนของสีดำสีเทาเข้มๆครับมีความดิบๆอยู่ภายนอกนะครับส่วนด้านบนก็จะเป็นตัวสีขาวเป็นกล่องขาวๆอยู่ข้างบนเป็นกล่องโมเดิร์นหน่อยครับเป็นเรียบซึ่งถ้าเกิดว่ามาลงดีเทลส่วนด้านล่างที่เป็นฐานที่เตอร์บอกว่ามันเป็นสีเข้มเนี่ยก็จะเห็นในส่วนของตัวแนวผนังนะครับซึ่งมันก็ไล่มาตั้งแต่ส่วนของที่จอดรถแล้วแหละแล้วก็จนต่อเนื่องมาถึงบริเวณหน้าบ้านตรงนี้เลยวัสดุที่เตอร์เลือกใช้นี่คือเป็นอะไรครับเราไปหาอิฐครับตอนนั้นก็เลยนึกถึงอิฐวัสดุที่ดูมันมีความเรียบร้อยและส่วนที่มีความแบบดิบๆอยู่ในตัวด้วยครับมันมีทั้งด้านที่เรียบและด้านที่มันขรุขระแล้วก็เลยนำทั้ง2ส่วนเนี่ยมาใช้ในการทำเทคนิคของผนังให้เกิดทั้งบางผนังมันมีความเรียบอยู่ในตัวและบางผนังที่มันมีความดิบเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วก็มี texture เพิ่มขึ้นไปครับถ้าเราใช้อิฐหรือว่าผนังที่ทึบเกินไปในบางจุดก็เลยรู้สึกว่ามันจะอึดอัดเกินไปเราเลยเป็นลดทอนด้วยกันทำช่องลมบล็อกเหล็กดีไซน์ไซส์เนี่ยให้มันเหมือนให้ล้อกับตัวอิฐก็คือมันก่อไปแทนอิฐเลยแล้วเพื่อให้ลมผ่านช่องอันนี้ครับเปลี่ยนวัสดุใช่ครับแต่ว่าล้อแพทเทิร์นอิฐมาอยู่ใช่ครับให้ฟีลเหมือนกับก็ยังดูเป็นผนังผืนเดียวกันอยู่ครับซึ่งพอเรามองดูเนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วส่วนของผนังนี่มันหนาอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวที่เราล้อที่เราทำเป็นตัวดีเทลเหล็กเนี่ยมันก็เหมือนเป็นแค่หน้ากาก2ฝั่งใช่ไหมใช่ครับเราก็จะเห็นว่ามีบางส่วนเนี่ยก็จะเป็นหินอ่อนด้วยใช่ไหมใช่ครับอันนี้ก็คือเอามาเก็บรอยต่อที่เป็นกรอบเฟรมอะไรเงี้ยครับให้ดูมันเรียบร้อยขึ้นครับอย่างแค่ในบริเวณนี้ส่วนที่เรานั่งอยู่ก็จะเห็นเลยว่ามันมีดีเทลการเปลี่ยนวัสดุเยอะเลยนะฮะในหลายระนาบนี่นะครับอย่างพื้นก็จะเป็นกระเบื้องอีกแบบนึงมีเลือกเป็นแบบหินด้วยใช่ครับแต่ทุกอันก็จะเป็นโทนสีเทาโทนสีเข้มหมดเลยใช่ครับแล้วก็อาจจะมีมิกซ์ความเป็นสีขาวเข้ามาบ้างให้เป็นแบบสเกลเจอร์นิดหน่อยให้มันดูแบบคอนทราสต์กันแต่ก็ยังอยู่กันได้เนี่ยครับแล้วก็ทีนี้ถ้าพูดถึงซีเควนซ์บ้างฮะในส่วนของพื้นที่พอเราเข้าจากประตูรั้วมาเนี่ยที่จอดรถเตอร์ก็จะเอาไว้ทางฝั่งด้านขวาหมดเลยใช่ครับก็คือตัวส่วนของที่จอดรถควรจะแยกไปเลยก็คือเข้ามาถึงแล้วจอดง่ายๆสะดวกแล้วก็แยกโซนออกไปก็คือเข้ามาถึงที่จอดรถเลยแล้วก็ค่อยผ่านเลเยอร์นึงก่อนที่จะเข้ามาถึงคอร์ดอันนี้เพื่อที่จะให้เขาแบบปรับเปลี่ยนอารมณ์แล้วก็เปลี่ยนฟีลลิ่งที่จะแบบเราจอดรถแล้วค่อยๆเข้ามาในบ้านก่อนที่จะเข้าไปถึงในตัวบ้านหลักครับเพื่อให้ปรับอารมณ์แล้วก็ความผ่อนคลายขึ้นครับแต่ว่ามันก็จะมีส่วนของดีเทลที่เราทำเหล็กที่เป็นเหมือนบล็อกช่องลมตรงนี้แหละที่มันพอจะมองผ่านทะลุเข้าไปเห็นบ้างนะใช่ครับจริงๆก็จะรู้สึกเลยว่าเนี่ยตอนนั่งตรงนี้ลมโฟลว์ดีมากแล้วก็เมื่อกี้ตอนยืนในคอร์ดพี่ก็รู้สึกว่าลมมันผ่านได้ดีเลยซึ่งอันนี้ก็คือโดยทิศเนี่ยหน้าบ้านคือเป็นทิศเหนือใช่ครับก็จะเป็นเหนือใต้ที่แบบโฟลว์เลยใช่ครับโอเคครับเดี๋ยวให้เตอร์พาเข้าไปดูในบ้านครับโอเคได้เลยครับตอนนี้เตอร์ก็พาเข้ามาในบ้านแล้วนะครับพื้นที่ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นโฟเย่นะครับเดี๋ยวให้เตอร์เล่าให้นึงว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างแล้วก็จะเห็นเลยว่ามันแตกออกไปได้หลายทางเลยนะครับจุดนี้ก็จะเป็นแบบจุดที่เราจะกระจายคนออกไปแตกออกไปว่าส่วนไหนบ้างครับก็คือส่วนฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นผนังตรงนี้ครับสีขาวก็จะเป็นห้องรองเท้าครับก็คือเก็บรองเท้าทั้งหมดครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเป็นประตูของส่วนของ private ของเจ้าของบ้านก็คือจะเปิดเข้าไปด้านนี้นะครับก็คือจะเปิดเข้าไปด้านในได้เลยครับโอ้อันนี้ก็เนียนนึกว่าเป็นห้องรองเท้าตลอดแต่จริงๆไม่ใช่นะครับรองเท้าคือแค่2ส่วนนี้ใช่แล้วครับอันนี้ก็คือเปิดเข้าไปก็คือจะมีสเต็ปขึ้นไปส่วนที่เป็นส่วน private กับส่วนห้องนอนแล้วก็ขึ้นไปชั้น2ก็คือเปิดเข้าไปด้านนี้ครับแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับก็คือเป็นคอริดอร์ที่จะไปส่วนตึก dining ครับส่วนทานข้าวก็คือจะผ่านส่วนตรงนี้อันนี้ก็คือถ้าเดินออกไปเนี่ยก็จะไปผ่านคอร์ดกลางที่เราเปิดรายการนะครับใช่ครับแล้วก็ต่อไปยังส่วนของอาคารกินข้าว dining ใช่ครับฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นห้องรับแขกครับก็คือตรงนี้ก็จะมีบานเปิดปิดได้ครับส่วนตรงนี้ครับก็จะสามารถเปิดปิดได้ครับก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราอยากโอเพนเลยทะลุไปเลยหลังบ้านซึ่งส่วนนี้เวลาเปิดรับแขกครับก็สามารถนั่งอยู่ตรงกลางของบ้านได้เลยและสามารถที่จะเทควิวฝั่งที่เป็นสระว่ายน้ำด้านหลังที่เป็นแบล็คกราวด์ให้กับตัวโซฟาชุดนี้นะครับมุมนี้ก็ต้องถือว่าเป็นมุมหนึ่งที่พอเปิดออกทะลุก็สวยเลยนะครับเรามองเห็นสระว่ายน้ำแล้วก็รวมถึงด้านหลังที่ก็มีเป็นบันไดด้วยใช่ครับเราก็เดินมาส่วนของ living นะครับ
โอ้โหก็จะเห็นว่าเป็นจุดที่ Space เนี่ยสูงโปร่งนี้เป็น Double Room เลยใช่ครับครับ เราอยากให้มีความรู้สึกแตกต่างจากจุดอื่นๆแต่ที่มันแบบฝ้าไม่ได้สูงมากแล้วก็เปลี่ยนทางมาอย่าง Space หลักก็เลยอยากให้มันมีความโปร่งสูงแล้วก็มีความแกรนด์ขึ้นมาหน่อยนึงครับก็เลยอยากให้ Space เนี่ยเป็น Space ดูเมนจริงๆครับแล้วก็สามารถที่จะมานั่งแล้วก็สัมผัสบรรยากาศในหลายๆมิติได้ครับไม่ว่าทางขวาที่เป็นสวนคอนหลักของบ้านนะครับแล้วก็จะเปิดวิวเต็มๆแล้วก็เห็นไปยังบ่อปลาคาร์ฟแล้วก็ตัวตึกอาคารตัวทานอาหารนะครับซึ่งเป็นอาคารชั้นเดียวที่ขนานกับตัวตึกนี้ครับส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นอีกหน้าต่างหนึ่งซึ่งเราไม่ได้ต้องการให้คนดูด้านนี้เป็นหลักให้มีแสงเข้ามาเป็นบรรยากาศผ่านหน้าต่างเล็กๆครับไม่ได้เน้นมากส่วน Double Space อันนี้ครับก็ยังสามารถ connect ไปถึงวิวท้องฟ้าด้านบนได้ด้วยครับแล้วก็ connect ส่วนที่เจ้าของบ้านสามารถเดินผ่านเป็นคอริดอร์ที่อยู่ด้านบนที่จะผ่านไปยังห้อง living อีก space หนึ่งสมมติว่ามี living หลักตรงนี้คนมาใช้ใช่ไหมครับเหมือนลูกๆมาใช้ตรงนี้หรือว่าพ่อแม่มาใช้ตรงนี้อีกคนก็สามารถที่จะ connect ไปยังอีก living หนึ่งที่อยู่ชั้น2ได้จริงๆก็ต้องบอกว่าจุดนี้มันเป็นพื้นที่ที่มันดูแกรนด์อย่างที่เตอร์ว่าจริงๆนะครับเวลาที่เราอยู่เนี่ยพี่ว่ามันก็มีความปลอดโปร่งมีความโล่งแล้วก็มันเชื่อมโยงกับธรรมชาติเห็นพื้นที่สีเขียวได้เต็มที่จริงๆนะครับทีนี้อยากถามเตอร์เกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการออกแบบอินทีเรียนะครับเดี๋ยวชวนเตอร์มานั่งคุยกันฮะก็จะเห็นว่าจากภายนอกเนี่ยเราจะเห็นความเข้มความดิบอย่างที่เตอร์บอกว่าคุณผู้ชายก็จะชอบใช่ไหมครับแต่พอเข้ามาด้านในเนี่ยทุกอย่างจะดูเป็นโทนสว่างหมดเลยใช่ครับมันก็เป็น requirement ของพี่ดาวเลยครับว่าข้างในขอสว่างๆดูสะอาดและก็โปร่งครับเลยเลือกใช้ตัววัสดุครับที่เป็นโทนสีขาวเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกพื้นกระเบื้องสีขาวนะครับแล้วก็ยังมีสีเทาแซมอยู่บ้างนิดหน่อยครับเพื่อไม่ให้มันดูแบบคอนทราสต์จนเกินไปนะครับยังมีความแบบต่อเนื่องเข้ามาจากภายนอกครับส่วนตัวผนังก็ดับเบิลสเปซทั้งหมดเนี่ยครับก็จะใช้เป็นโทนสีขาวๆนะครับทั้งหมดเลยอย่างแนวทางการเลือกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยอย่างตัวเมนลิฟวิ่งเนี่ยตัวโซฟาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเฟอร์นิเจอร์หลักเลยครับที่หลายๆบ้านเองก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเลือกนะว่าจะเลือกแบบไหนฟอร์มยังไงดีหรือว่าแม้กระทั่งโทนสีอย่างเต้ยเองมีวิธีการเลือกยังไงบ้างบ้านหลังนี้ผมก็เลือกจากตัวสีเป็นหลักนะครับแล้วก็เจ้าของบ้านนะครับไม่อยากได้ผ้าตอนนั้นก็เลยเป็นแบบหนังที่เป็นโทนสว่างครับซึ่งก็หายากเหมือนกันที่จะเป็นโทนขาวๆอะไรเงี้ยครับก็อันนี้ก็จะเป็นโทนที่แบบซอฟต์มาหน่อยเป็นเอาท์ไวท์ที่เป็นสีขาวๆครับสว่างๆครับคือตัวดีไซน์ผมก็อยากได้ความเรียบๆอยู่แล้วครับมีโมเดิร์นเรียบๆไม่ได้เป็นหนังที่ถ้าเรานึกถึงหนังก็จะนึกถึงแบบมันจะดูแก่ใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้พอดูอันนี้ก็ดูมีความโมเดิร์นแล้วก็เข้ากับบ้านแล้วก็เลือกใช้แบบนี้ครับแล้วก็จริงๆนอกจากชุดโซฟาที่อยู่ตรงนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเองอันนั้นก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นบิวอินใช่ไหมเป็นบิวอินครับก็คือเหมือนบางครั้งเราไปรับแขกด้านนั้นชวนคุยแล้วก็มองเทควิวไปด้านนี้ครับเป็นหลักครับจริงๆก็จะเป็นอย่างที่เตอร์บอกเลยว่าตั้งใจให้แขกส่วนใหญ่เนี่ยหันมาเทควิวฝั่งนี้แทนใช่ครับสำหรับโซฟาที่บ้านหลังนี้เลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นของแบรนด์ Studio 128นะครับซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่ผมเองก็รู้จักมานานเลยนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่รู้จักในกลุ่มสถาปนิกรวมถึงดีไซเนอร์ด้วยนะครับแบรนด์นี้ก่อตั้งมานานกว่า15ปีนะครับโดยจะมีทีมดีไซเนอร์แล้วก็มีโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ด้วยคุณภาพและมาตรฐานในระดับส่งออกไปทั่วโลกเลยครับสิ่งหนึ่งที่ทาง Studio 128ให้ความสำคัญนี่ก็คือเรื่องของคุณภาพวัสดุนะครับโดยหนังที่เขาเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นหนังวัวเกรดพรีเมียมที่นำเข้าจากอิตาลีเลยนะครับรวมถึงมีการเลือกใช้เป็นขนเป็ดแท้แล้วก็โครงสร้างภายในเนี่ยก็จะเลือกใช้เป็นไม้จริงด้วยครับสำหรับโซฟาที่เลือกใช้ในบริเวณ Main Living เนี่ยนะครับก็จะเป็นโซฟารุ่น TEO นะครับเป็นโซฟาสไตล์โมเดิร์นที่สัดส่วนกว้างเบาะที่นั่งพนักพิงแล้วก็ที่วางแขนเนี่ยจะมีเคิร์ฟโค้งบนเล็กน้อยนะครับพร้อมกับฐานรองและขาที่โชว์โครงสร้างครับจริงๆแล้วโซฟารุ่นนี้เนี่ยบริเวณฐานกับขาของเขาเนี่ยจะเลือกใช้เป็นไม้สักนะครับแต่ว่าสำหรับอินทีเรียของบ้านหลังนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นโทนสว่างนะครับแล้วก็อย่างตัวพื้นเองเนี่ยก็จะเลือกใช้เป็นกระเบื้องที่เป็นฟิลเหมือนหินอ่อนดังนั้นทางดีไซเนอร์เองเนี่ยเขาก็เลยมีการปรับดีไซน์ครับให้บริเวณส่วนฐานด้านล่างเนี่ยเลือกเป็นลักษณะของการหุ้มหนังแทนแล้วก็ขาเนี่ยก็จะเลือกใช้เป็นขาเหล็กครับทำให้ดูฟีลลิ่งมันจะออกไปในทางโมเดิร์นลักชัวรี่ก็ดูเข้ากับภาพรวมของอินทีเรียได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนอกจากนั้นหนังที่เขาเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นหนัง Antique Bellagio Marble นะครับเป็นหนังวัวแท้เกรดพรีเมียมที่นำเข้าจากอิตาลีผิวสัมผัสเนียนนุ่มละเอียดแล้วก็คงความเป็นธรรมชาตินะครับเพราะมีการเคลือบผิวน้อยซึ่งตรงนี้จะมีข้อดีที่หนังสามารถระบายอากาศได้หรือที่เราเรียกว่าหนังหายใจได้ครับนอกจากชุดโซฟาหลักๆที่เราเห็นอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับฝั่งตรงข้ามเองก็จะเป็นของแบรนด์ Studio 128เหมือนกันนะครับโดยเป็นงานบิวอินเบาะพร้อมพนักพิงที่สามารถผลิตตามดิเมนชันได้เลยครับ
โดยเขาก็จะเลือกให้เป็นโทนสีเดียวกันกับโซฟาหลักทำให้ดูเข้าเซตกันอย่างลงตัวเลยครับนอกจากนั้นบริเวณ Family Room ชั้น2เนี่ยจะมีโซฟารุ่น H Lego นะครับซึ่งจะเป็นโมดูล่าที่สามารถปรับเลเยอร์การจัดวางแล้วก็เปลี่ยนฟังก์ชันได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยจะใช้เป็นหนัง Masterpiece Dior Brown นะครับเป็นหนังวัวแท้นำเข้าจากอิตาลีแต่เป็นเกรดพรีเมียมกว่าโซฟาด้านล่างนะครับโดยจะไม่มีการเคลือบผิวใดๆเลยก็จะคงความเนียนนุ่มและเวลาที่เรานั่งนี่ก็จะสัมผัสรู้สึกคล้ายๆกับผ้าเลยครับแถมภายในก็มีส่วนผสมของขนเป็ดด้วยนะครับเลยยิ่งรู้สึกนุ่มเมื่อเราทิ้งตัวถือว่าเป็นโซฟาดูดวิญญาณตัวหนึ่งเลยนะครับข้อดีอย่างหนึ่งของแบรนด์ซูเริง28เนี่ยก็คือด้วยความที่เขามีโรงงานผลิตในไทยนะครับดังนั้นระยะเวลาในการผลิตเนี่ยก็จะไม่นานนะครับสามารถจะควบคุมได้แล้วก็เราสามารถจะคัสตอมไมซ์ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัววัสดุซึ่งก็จะมีให้เลือกทั้งหนังผ้าเราเลือกได้ทั้งแบบที่จะมีการโค้ดมีการเคลือบผิวไหมหรือว่าจะปล่อยให้เป็นธรรมชาติเลยนะครับและที่สำคัญก็คือมีบริการหลังการขายดูแลด้วยครับถ้าเกิดว่าใครสนใจโซฟาจากแบรนด์ Studio 128นะครับก็สามารถไปดูของจริงได้ที่โชว์รูมที่อยู่ที่ Crystal Design Center เรียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับแล้วก็ผมทิ้งคอนแทคไว้ให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปด้วยครับจากส่วนของ living ครับตอนนี้เราก็เดินผ่านประตูบานเลื่อนนะแล้วก็ออกมาตรงนี้จะเป็นพื้นที่ด้านหลังบ้านแล้วทางเจ้าของบ้านครับพี่หนึ่งครับพี่ดาวออกกำลังกายแบบจริงจังมากเราก็เลยแบบ requirement หลักๆเลยก็คือต้องมีห้องยิมที่แบบค่อนข้างสเกลใหญ่แล้วก็มีเครื่องเล่นที่ครบที่เขาต้องการนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงที่เขาต้องการมากเลยคือสระว่ายน้ำครับซึ่งอันนี้จะเป็น25 เมตรครับ25 เมตรเลย25 เมตรซึ่งเป็นสระที่ยาวมากเป็นไซส์ที่ว่ายได้แบบสบายเลยครับคราวนี้ตัวสระผมวางให้มันมีบรรยากาศที่แตกต่างกันไปเวลาเราว่ายน้ำอยู่ในบ้านนะครับซึ่งตอนนี้สระมันก็เหมือนกับลอดอยู่เหมือนใต้ถุนบ้านครับมันก็จะมีส่วนที่มีทั้งเงาที่เป็นเซมิเอาท์ดอร์ส่วนเอาท์ดอร์ที่โดนแดดนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นเซมิเอาท์ดอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็สุดท้ายสุดปลายสระครับที่เป็นเมนสวนอันใหญ่ปลายของสระนะครับก็จะเห็นว่าตัวบ้านอย่างที่เราบอกเนอะว่ามันจะเป็นบ้านตัวยูแล้วก็มีขอดตรงกลางแต่ว่าตัวสระเนี่ยมันก็จะเป็นอีก1เส้นที่มาขีดแล้วก็ให้เหมือนกลายเป็นวงกลมอย่างนี้นะฮะใช่ครับพี่ก็ชอบนะในส่วนที่เตอร์ดีไซน์มาให้มันมีทั้งส่วนที่เป็น outdoor เลยกับ semi outdoor ส่วนหนึ่งมันก็นอกจากมันจะมีบางมุมที่เราสามารถใช้งานได้ตลอดวันแล้วด้วยแล้วมันก็เป็นเรื่องของประสบการณ์ที่บางทีเหมือนได้ว่ายรอดอะไรแบบนี้ด้วยนะใช่ครับเขาก็ว่ายน้ำไปทั้งวันครับแล้วก็ในส่วนปลายตรงนั้นนอกจากมีห้องออกกำลังกายเป็นห้องฟิตเนสแล้วเนี่ยเห็นว่าก็จะมีส่วนที่เป็นห้องซาวน่าด้วยใช่ไหมครับก็จะมีฝั่งขวาสุดเนี่ยครับเป็นส่วนที่ซ่อนตัวอยู่หลังกำแพงครับก็จะเป็นตัวเหมือนสปาครับมีจากุซซี่ห้องสตรีมครับแล้วก็มีตัวชาวเวอร์อยู่ซ่อนอยู่ข้างหลังกำแพงครับทีนี้ในส่วนของการตกแต่งเนี่ยเหมือนกับฟิลที่พี่หนึ่งอยากได้หลักๆนะครับกลับมาเป็นใช้แบบโทนสีที่เข้มขึ้นแล้วก็ตัวเน้นแสงเงาของสเปซตรงนี้ครับตัวสระว่ายน้ำก็คือเลือกเป็นสีเข้มจะใช้เทคนิคคล้ายกันกับตัว living เมื่อกี้ที่เราสีขาวแต่แซมด้วยสีลายหินสีเทาใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นสระสีเข้มแต่ว่ามีแซมด้วยตัวกลิตเตอร์สีเงินขึ้นมาครับให้มันมีความคอนเนคกันใช้วิธีสลับกันฟลิปกันเหมือนสลับแบบเป็นอินเวอร์ตกันนี้นะใช่อินเวอร์ตกันครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมุมมองตรงนี้ค่ะที่พี่รู้สึกว่าเราจะเห็นเป็นขั้นบันไดมันก็ดูเป็นเส้นสายกราฟิกที่ดูสวยงามดีเหมือนบันไดตัวนี้ครับเราอยากให้คนที่อยู่ชั้นบนเหมือนกับว่าคอนเนคกับตัวสระว่ายน้ำครับข้างบนเนี่ยนะครับจะเป็นliving ที่เป็นห้องเหมือนห้องโฮมเธียเตอร์ของคนที่อยู่ด้านบนชั้น2กันก็คือเป็นห้อง living หรือจะเรียกว่าเป็นห้อง family room ก็ได้ใช่ครับคราวนี้ถ้าเกิดอยากลงที่สระเลยก็สามารถที่จะเดินลงมาได้เลยครับสร้างทางเลือกให้แต่ว่าให้เขาเลือกเองว่าเขาอยากได้ฟีลแบบนี้เวลาอยู่ในบ้านมากกว่าครับจะเห็นด้วยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะมีการดีไซน์ circulation หรือว่าเส้นทางหลากหลายมากเลยคือสามารถที่จะเลือกเดินทางหลักก็ได้ทางรองก็ได้แล้วมันก็จะได้ประสบการณ์หรือได้สัมผัสกับธรรมชาติในมุมที่แตกต่างไปนะครับอีกอย่างนึงที่อยากพูดถึงก็คือจากตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเดินไปยังตัวขอดกลางได้เหมือนกันใช่ไหมครับใช่ครับอันนี้ก็จะคอนเนคต่อเนื่องไปยังส่วนกลางครับแล้วก็เข้าสู่คอร์ดที่เป็นอีกคอร์ดหนึ่งที่เป็นอีกตัวยูนึงครับซึ่งก็จะเป็นคอร์ดที่มีแค่ต้นไม้ต้นเดียวต้นหลักที่เจ้าของบ้านเขาแบบเลือกมาโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยขอให้เตอร์พาไปดูส่วนของตัวอาคารไดนิ่งก่อนแล้วกันซึ่งเดี๋ยวเวลาเราไปเนี่ยเราจะต้องเดินผ่านส่วนของคอริดอร์ทางเดินไปนะใช่ครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราเดิน
เราเดินออกนี่ก็ได้นะใช่ไหม นะครับออกทางข้างนอกก็ได้ ก็คือจะออกไปส่วนชานนี้ก่อนแล้วก็ไปเชื่อมกับคอริดอร์นะ ใช่ครับโอเคครับอันนี้เราก็เดินตามคอริดอร์นะครับเพื่อจะไปยังอาคารดิเนิ่งหรืออาคารกินข้าวนะครับตรงนี้ก็จะผ่านเป็นห้องน้ำครับรับแขก อยู่ตรงนี้ครับครับแล้วก็พามาถึงจุดนี้ก็จะมีที่นั่งครับให้พักแล้วก็สามารถชมสวนแล้วก็ชมบรรยากาศตรงนี้ก็จะมีน้ำตกแล้วก็บ่อปลาคาร์ฟครับให้ชมเพราะว่าตรงนี้ถ้ารู้สึกว่ามันมีแค่ทางเดินครับอาจจะรู้สึกว่ามันจะยาวเกินไปเลยรู้สึกว่ามีจุดแวะพักนิดนึงให้รู้สึกว่าทางมันสั้นลงครับแล้วเขาก็ได้ซึมซับบรรยากาศตรงนี้ด้วยครับแล้วทางขวามืออันนี้ก็จะเป็นผนังครับที่เป็นช่องลมแทรกเข้าไปด้วยเพราะว่าถ้าเรานั่งตรงนี้ก็จะมีลมผ่านครับก็คือเตอร์ตั้งใจให้ตรงนี้มันมีลมผ่านได้เพราะมันเป็นจุดที่คนนั่งอยู่นะแต่ถ้าส่วนอื่นก็คือก็เป็นทึบไปใช่ครับเป็นทึบครับโอเคฮะเดี๋ยวเราเดินไปอาคารกินข้าวครับได้ครับตอนนี้เต้ยก็พามาที่อาคารดิเนิ่งแล้วนะครับก็จะเป็น1อาคารที่แยกตัวออกมาเลยครับมองย้อนกลับไปเราก็จะเห็นส่วนของคอร์ตตรงกลางนะครับแล้วก็ส่วนของ living สระว่ายน้ำด้วยนะครับถือว่าเป็นอีก1มุมที่บรรยากาศดีนะฮะแล้วก็กินข้าวไปก็เห็นบ่อปลาคาร์ฟไปด้วยทีนี้ให้เตอร์พูดถึงแนวทางการใช้งานของพื้นที่ส่วนนี้หน่อยกันเพราะตอนนี้พี่เองก็มีความสงสัยเหมือนกันว่าถ้าเทียบกับทุกวันนี้เนี่ยบ้านส่วนใหญ่บางทีก็เลือกทำเป็น open plan นะเขาก็จะวางแบบ living dining pantry ไว้อยู่ด้วยกันเลยแต่พอบ้านนี้มีการแยกออกมาซึ่งส่วนตัวแล้วพี่ชอบเพราะรู้สึกว่ามันมีจังหวะที่เราได้เดินผ่าน semi outdoor อะไรแบบนี้แต่ว่าในมุมของโจทย์จากเจ้าของบ้านทีแรกก็ได้ต่อเนื่องมาถึงการใช้งานจริงๆของบ้านหลังนี้เขาเป็นยังไงครับเขาให้ความสำคัญกับตัว dining ตัวห้องทานข้าวนะครับค่อนข้างมากเหมือนกันเหมือนห้องนี้เป็นหัวใจหลักของคนในครอบครัวเลยเหมือนเป็นที่รวมคนเพราะสมาชิกก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีหลากหลายช่วงอายุเหมือนกันแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมารวมตัวกันตอนเย็นนัดทานข้าวเย็นกันตรงนี้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าสามารถเทควิวดูวิวดูปลาบริเวณนี้กันนะครับซึ่งจริงๆพี่รู้สึกว่าบางคนเองที่อาจจะไม่ได้คุ้นชินลักษณะของพื้นที่ที่มันถูกแยกออกแบบนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเดินไกลเนอะในแต่ละครั้งที่จะต้องมากินแต่ว่าในอีกมุมนึงเราก็ต้องคิดว่าพอเวลาเราใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนึงการที่เราอยู่แค่ในพื้นที่แคบๆแล้วก็ไม่ไปไหนเลยพี่ว่ามันก็ถ้ามองในเชิงสุขภาพหรือมองในเชิงการเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็ทำให้เรามีโอกาสได้ไปสัมผัสพื้นที่หลายๆส่วนของบ้านมากยิ่งขึ้นด้วยเนาะครับก็ยิ่งทำให้คนได้ใช้ชีวิตมากขึ้นนอกจากที่เราจะอยู่ในห้องนะครับเหมือนคนยุคนี้ก็จะเป็นแบบใช้อะไรที่รวดเร็วเจ้าความรวดเร็วนะครับแล้วก็การแยกมาอย่างนี้ผมว่าก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งซึ่งอาจจะทำให้เราได้ผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็ได้มีการมูฟตัวเคลื่อนไหวร่างกายมากกว่าที่เราจะอยู่แต่ในห้องหรือพื้นที่ที่มันกระชับอะไรเงี้ยครับโอเคครับแล้วก็จริงๆในพื้นที่ส่วนนี้นอกจากเราเห็นเป็นโต๊ะกินข้าว pantry แล้วเนี่ยก็จะมีส่วนของครัวไทยด้วยใช่ไหมใช่ครับซึ่งด้านหลังตัว pantry อันนี้ครับก็จะมีครัวไทยที่connect แล้วก็สามารถเสิร์ฟมายังส่วนที่เป็น pantry ได้ครับแล้วก็หลังต่อไปข้างหลังอีกหลังสุดก็จะเป็นส่วนของเมดครับจะเป็นบ้านเมดก็คือจะมีทางเดินที่สามารถเดินเชื่อมไปยังอาคารเมดได้เลยใช่ครับอีกอย่างนึงที่อยากถามก็คือตัวดีไซน์ของอาคารกินข้าวเนี่ยครับเราจะเห็นว่าด้านบนเตอร์จะเจาะเป็นช่องแสงเลยแล้วก็ทำให้เหมือนตัวอาคารเนี่ยมันเป็นอาคารชั้นเดียวนะแต่มันก็ดูโปร่งขึ้นนะใช่ครับเหมือนอยากให้รู้สึกว่าเข้ามาพื้นที่ตรงนี้ครับมีสเปซที่เชื่อมกับธรรมชาตินอกจากแนวราบนะครับก็เลยรู้สึกว่าอยากให้แสงธรรมชาติขึ้นไปเลเยอร์ของหลังคาแล้วก็เราก็เลยยกหลังคาให้ลอยเหมือนกับลอยอยู่ข้างบนครับแล้วก็มีแสงธรรมชาติเข้ามาจะรู้สึกว่ามันจะสว่างขึ้นครับแล้วก็ลักษณะของตัวอาคารแบบนี้ฮะที่มันมีช่องแสงด้านบนโดยรอบเนี่ยเราก็จะเห็นในส่วนของตัวห้องน้ำเหมือนกันที่ระหว่างเราเดินผ่านคอริดอร์มานะส่วนห้องน้ำเนี่ยผมก็อยากให้มีบรรยากาศที่รู้สึกว่าอีกแบบนึงเป็นประสบการณ์ของคนที่มาบ้านหลังนี้และที่นี่มันก็มีห้องน้ำที่พิเศษเหมือนกันเราก็เลยใช้เทคนิคหลังคายกหลังคาเหมือนกันก็จะมีแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องน้ำซึ่งเป็นฝ้าสูงเหมือนกัน
ก็เดินกลับมาที่บ้านหลักแล้วนะครับซึ่งก็เมื่อกี้จากคอริดอร์พอเดินกลับมาที่บ้านหลักเราก็จะผ่านโฟเย่ตรงกลางก่อนแล้วก็มีการเปลี่ยนระดับขึ้นมานะครับแล้วก็มาถึงโถงตรงนี้ซึ่งถ้าหลายๆคนยังจำได้ก็คือที่เราบอกว่าตัวบ้านเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตัว U 2 ตัวอันนี้ในภาพนี่ก็จะเห็นชัดเจนเลยนะว่ามันเป็นตัว U นะครับแล้วก็มีขอบตรงกลางฝั่งนี้ก็เป็นส่วนของ private ครับเปิดเข้ามาปุ๊บนะครับก็จะเจอโถงบันไดครับก็คือขึ้นชั้น2เถิบมาตรงนี้ครับก็จะเป็นห้องทำงานครับซึ่งสามารถ take view มาที่ส่วนตรงกลางบ้านได้ครับแล้วก็ตัวผนังซ่อนตรงนู้นครับก็จะเป็นห้องนอนแขกก็จะขวามือครับก็จะเป็นห้องนอนคุณยายครับซึ่งจะอยู่ชั้นล่างไม่ต้องขึ้นบันไดครับก็สามารถอยู่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็มองไปฝั่งตรงข้ามครับของห้องนี้ก็คือจะเป็นสระว่ายน้ำครับซึ่งอยู่ต่ำลงไปจากตรงนี้ที่เรายืนแล้วก็จะ connect ไปที่ตัวยิมครับจริงๆก็จะเห็นว่าตัวบ้านเนี่ยเต้ยมีการเล่นระดับเยอะเลยนะฮะใช่จริงๆมันมีแนวคิดหรือว่ามีเหตุผลในเรื่องของการปิดระดับพวกนี้ไหมฮะจริงๆพื้นที่เดิมตรงนี้ครับแถวดอนเมืองเมื่อก่อนนะครับเคยน้ำท่วมมาก่อนคราวนี้ตัวบ้านหลักที่เขาอยู่ครับก็พี่หนึ่งก็เลยบอกว่าอยากได้บ้านที่ระดับสูงประมาณ1.20 ครับเพราะว่าเคยท่วมมาต่ำกว่านี้อะไรเงี้ยครับอย่างน้อยก็ขอเท่านี้เพื่อเวลาถ้าเกิดมันเกิดขึ้นอีกครั้งก็จะอย่างน้อยก็สบายใจหน่อยครับก็เลยทำเป็นสเต็ปขึ้นมาตรงนี้แล้วก็จริงๆก็ในเรื่องของซีเควนซ์ด้วยครับนอกจากเรื่องแบบน้ำท่วมแล้วก็จะเป็นเรื่องซีเควนซ์ด้วยเพราะว่าจากเดิมที่แปลงค่อนข้างใหญ่ที่บ้านค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับคราวนี้ถ้าระดับเดียวกันหมดก็รู้สึกว่าอาจจะรู้สึกว่าเพลนเกินไปแล้วก็ใหญ่เกินไปคราวนี้เราเลยเปลี่ยนฝั่งที่เป็นของส่วนที่ตัวบ้านเนี่ยให้รู้สึกว่าเปลี่ยนสเต็ปเข้ามารู้สึกว่าเป็นอีกบรรยากาศเหมือนกับว่าเราเข้าไปอีกสเปซนึงโดยการขึ้นบันไดแล้วก็เปลี่ยนสเต็ปพอขึ้นมาฝั่งนี้ก็จะรู้สึกว่ามันแตกต่างไปจากอีกส่วนนึงแล้วก็มีความ private ขึ้นครับแล้วก็จะได้อีกอารมณ์นึงครับแล้วก็พอเรามองย้อนกลับไปตรงนั่งเล่นนะอย่างที่เตอร์บอกว่าตั้งใจจะทำให้ตรงนั้นเนี่ยช่องเปิดมาเล็กๆใช่แต่ว่าทันทีที่พอเป็นคนที่อยู่สมาชิกในบ้านจริงๆพอเขาเดินผ่านโฟเย่นั้นมาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเราเป็นเหมือนประตูบานเลื่อนแบบเปิดได้กว้างๆอย่างนี้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถเทคคอร์ดได้เต็มๆเลยใช่ครับแล้วก็พอพูดถึงเรื่องของห้องนอนคุณยายนิดนึงคุณยายเองก็จะต้องเดินไปทานข้าวที่อาคารกินข้าวตรงนั้นด้วยนะฮะแต่ว่าจริงๆเตอร์ก็มีบอกเหมือนกันว่าพอได้คุยกับเจ้าของก็คือถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่คุณยายได้ออกกำลังกายด้วยใช่ไหมครับเมื่อตอนที่ผมออกแบบใหม่ๆใช่ไหมครับรู้สึกว่าห้องนอนคุณยายจะไกลไปหรือเปล่ากับตึกที่ต้องเดินไปทานข้าวตรงโน้นนะครับแต่พออยู่ไปเหมือนเขาได้ใช้ชีวิตไปหลังจากนี้ครับพอห้องทานข้าวไปอยู่ตรงโน้นคุณยายก็ได้เดินได้ออกกำลังกายไปในตัวอย่างเงี้ยครับเหมือนเขาก็ชอบเหมือนกันที่นอกจากเขาจะอยู่ในห้องแล้วได้แค่อยู่ในห้องแล้วออกมาทานข้าวเลยแล้วก็กลับเข้าไปในที่ห้องอะไรเงี้ยกลับกลายว่าคุณยายได้เดินออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็ได้ผ่านบ้านแล้วก็ผ่านบรรยากาศแล้วก็เจอคนอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยครับจริงๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์แล้วก็พี่ว่าก็เป็นเหมือนเป็น feeling ที่ดีในบ้านหลังนี้เหมือนกันนะครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เราขึ้นไปดูชั้น2นะครับตอนนี้เตอร์ก็พาขึ้นมาที่ชั้น2แล้วนะครับให้เตอร์พูดถึงการวางแปลนชั้น2นิดนึงครับพอขึ้นมาชั้น2ปุ๊บตรงนี้จะเป็นโถงบันไดใช่ไหมครับพอขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเห็นต้นไม้ใหญ่ตรงนี้เลยครับก็คือเป็นคอร์ดหลักของตัวส่วนที่เป็นส่วนของตัวบ้านนะครับพอขึ้นมาตรงนี้ที่พี่แก๊ปยืนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของตัว pantry ครับแล้วก็ส่วนของตัวห้องพระฝั่งโน้นครับส่วนอาคารด้านโน้นชั้น2ทั้งหมดก็จะเป็นห้องลูกครับ3ห้องนอนครับแล้วก็ด้านหลังครับก็จะเป็นห้องนอนมาสเตอร์ซึ่งห้องนอนมาสเตอร์ครับก็จะtake view ออกไปเห็นตัวคอร์ดด้านหน้าที่เป็นตัวลานจอดรถด้านหน้าครับก็คือจะมองเห็นตัวหน้าบ้านครับแล้วก็ฝั่งโน้นนะครับเลี้ยวซ้ายไปด้านโน้นนะครับก็จะเป็นเชื่อมไปยัง double space ของตัว main living ด้านล่างครับที่เราผ่านไปเมื่อกี้แล้วก็เชื่อมไปที่ living ข้างบนที่อยู่เหนือสระว่ายน้ำจริงๆก็ต้องบอกว่ามันก็จะเหมือนด้านล่างนะที่เป็นตัว U ที่ล้อมคอร์ดไว้แต่ว่าก็จะแยกห้องนอนลูกกับมาสเตอร์ไว้คนละฝั่งกันใช่ครับแต่ว่าจุดนึงที่น่าสนใจก็คือตัวฟังก์ชัน pantry ตรงนี้เนี่ยครับเห็นว่าก็คือมีการใช้งานเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับใช่ครับบางครั้งเราอยากใช้แบบสะดวกง่ายๆอย่างเช่นแบบทานกาแฟอะไรเงี้ยครับสำหรับคนที่อยู่ชั้น2ครับก็สามารถที่จะใช้ pantry ตรงนี้เป็นหลักได้ด้วยครับตรงนี้ก็เหมือนกับจุดตัวรวมตัวเล็กๆตอนเช้าครับแบบว่าก่อนที่มาทานน้ำทานของกินเล่นตรงนี้ก่อนที่จะเข้าห้องนอนอะไรเงี้ยครับงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะเดินไปดูห้อง living ชั้น2หรือว่าตัว family room กันนะครับได้เลยครับ
ตอนนี้ก็มาอยู่ในห้อง living บนชั้น2นะครับหรือจะเรียกว่า family room ก็ได้นะครับห้องนี้เตอร์มีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างฮะอยากให้รู้สึกว่าตรงนี้เป็นส่วนตัวมากขึ้นครับแล้วก็แต่ยังได้รับวิวอยู่ยังได้แสงสว่างอยู่ก็คือจะเห็นว่าได้วิวทั้ง2คอร์ดครับคอร์ดด้านโน้นแล้วก็คอร์ดหลักด้านนี้ครับก็จะเห็นต้นไม้ที่อยู่ตรงกลางของบ้านนะครับแล้วก็สามารถที่จะเทควิวแล้วก็ออกไปนั่งข้างนอกก็ได้ครับแล้วก็ห้องนี้ฟังก์ชันหลักๆก็จะให้เขามานั่งพักผ่อนมาดูหนังฟังเพลงในห้องนี้นะครับแล้วก็มานั่งทำงานได้ครับก็คือทุกคนสามารถมารวมตัวกันในห้องนี้ได้ด้วยครับแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมสเปซเชื่อมคอนเน็กฟังก์ชันลงไปข้างล่างครับที่สระว่ายน้ำด้านล่างก็คือออกไปที่ระเบียงแล้วก็เชื่อมลงบันไดเชื่อมลงไปข้างล่างครับอันนี้ก็คือจะมีประตูบานเลื่อนที่เราออกไประเบียงได้2ฝั่งเลย2ฝั่งเลยก็คือระเบียงโดยรอบเป็นตัว U ใช่ครับระเบียงนี้ก็เป็นตัว U ครับในแง่ของการตกแต่งนี่ก็พื้นอันนี้จะเป็นส่วนของพื้นไม้นะครับใช่ครับเหมือนอันนี้ก็จะเป็นพื้นไม้จริงเลยครับก็ตั้งแต่บันไดขึ้นมาชั้น2ทั้งหมดในห้องนอนครับก็จะเป็นไม้จริงหมดแล้วก็ลามมาถึงห้องตรงนี้นะครับคราวนี้มูดตรงนี้ก็จะเปลี่ยนโทนนิดนึงครับจากข้างล่างที่เราจะเห็นเป็นเทาเข้มแล้วก็สีขาวใช่ไหมครับที่ตัดกันแต่ถ้ามาห้องนี้ปุ๊บถ้าเป็นสีขาวอีกเขาก็จะอาจจะรู้สึกซ้ำแล้วอาจจะรู้สึกว่าอาจจะเบื่อแล้วก็เลยเปลี่ยนมาให้มันมีความแบบโคซี่อบอุ่นขึ้นก็เลยเอาสีน้ำตาลเข้าไปก็คือพื้นสีน้ำตาลแล้วก็มีโซฟาที่เป็นกลืนกับพื้นครับเป็นสีน้ำตาลครับครับอย่างตัวโซฟานี้ก็ยังเป็นของแบรนด์ Studio 128นะครับแต่วันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะโซฟาเป็นโมดูล่าที่เราสามารถจะสลับปรับเปลี่ยนได้นะใช่ครับซึ่งฟิลจะต่างกับข้างล่างนะครับโซฟาข้างล่างของห้องรับแขกก็จะเป็นมีความแบบทางการแล้วก็จะไม่ได้ซอฟต์หรือนุ่มเท่าตัวนี้อันนี้ผมก็จะเลือกตัวที่ดูนอนสบายหน่อยเอกเนกหน่อยสำหรับห้องนี้ครับดูฟิลแบบว่าทิ้งตัวนอนแล้วก็ดูดวิญญาณหลับได้เลยสามารถทิ้งตัวดูหนังก็จะเป็นอีกบรรยากาศนึงอีกฟิลนึงครับหลังจากที่ดูบ้านครบแล้วนะครับก็ชวนเตอร์มานั่งคุยสรุปจบตอนท้ายฮะซึ่งเราก็นั่งกันตรงมุมของอาคารดิเนิ่งนะครับก็ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นบ่อปลาคาร์ฟถามเตอร์ในมุมว่าตอนนี้บ้านมีอายุประมาณสัก7 ปีแล้วความรู้สึกของเตอร์พอได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเรามีมุมมองเกี่ยวกับตัวบ้านยังไงบ้างครับตอนนั้นที่ออกแบบนี่คือ10 กว่าปีที่แล้วนะครับเพราะอันนี้มันเสร็จมาเขาอยู่ไปแล้ว7 ปีส่วนที่มาเห็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็คือบรรยากาศคือตอนนั้นมันก็เหมือนตัวอาคารเสร็จใช่ไหมครับตัวแลนด์สเคปเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากแค่ลานหญ้าแล้วก็ต้นไม้ไม่ได้มีพุ่มใหญ่หรือโตขนาดนี้พอเวลาผ่านไปนะครับตัวอาร์คิเทคมันก็ยังเท่าเดิมแต่ว่าตัวแลนด์สเคปเนี่ยมันโตขึ้นบ้านเนี่ยมันมีความสมดุลเกิดขึ้นระหว่างแบบแลนด์สเคปและตัวงานอาร์คิเทคเจอร์นะครับมันก็เลยดูบ้านเนี่ยซอฟต์ลงแล้วก็ดูน่าอยู่ขึ้นครับจริงๆก็ถือว่าเป็น1 มุมที่น่าสนใจแล้วก็บางทีถ้าเราไม่ได้อยู่กับมันจนผ่านเวลามานานขนาดนี้เรายังไม่สามารถสัมผัสถึงมันได้นะเพราะว่าอาร์คิเทคมันอยู่เหมือนเดิมกราฟอาจจะลงเพราะว่ามันอาจจะมีความเสื่อมโทรมไปบ้างอะไรอย่างนี้แต่แลนด์สเคปแบบมันฟูขึ้นมันเติบโตขึ้นแน่ๆนะกราฟก็จะเป็นกราฟขึ้นใช่ครับแต่ถ้าให้เตอร์ลงดีเทลหน่อยได้ไหมครับว่ามีจุดไหนที่เราโอเครู้สึกว่าเราทำได้ดีเลยกับจุดไหนที่คิดว่าแบบโอ้ถ้าเกิดเลือกได้ก็อยากจะขอปรับสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นผนังอิฐที่ผมเลือกมาผมก็เป็นคนชอบเท็กเจอร์หรือวัสดุอะไรที่มันดูแบบดิบๆขึ้นมาหน่อยนะครับก็คือพอมาดูตอนทุกวันนี้ก็มันยังไม่ต้องการดูแลเยอะคิดว่าการใช้นี้ก็รู้สึกว่ามันยังคงที่อยู่สำหรับทั้งเฉดสีหรือว่าความเสื่อมโทรมมันก็เท่าเดิมอาจจะมีแบบดีเทลเหล็กอะไรเงี้ยครับที่รู้สึกว่าอาจจะทำยากไปนิดนึงมันอาจจะมีสนิมบ้างนะครับในจุดที่โดนน้ำแต่จุดที่ไม่โดนน้ำอะไรเงี้ยก็อาจจะมันก็เป็นสนิมน้อยหรืออาจจะแทบจะไม่มีเลยแต่ว่าถ้าเกิดเลือกได้ที่จะใช้ตัวนี้อยู่ครับก็ยังชอบดีไซน์อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะต้องแบบลดส่วนที่โดนน้ำต้องไม่ให้โดนน้ำเลยคิดว่าอาจจะช่วยให้ไม่เกิดสนิมเลยครับหรือแม้กระทั่งการใช้ผนังสีขาวใช่ไหมครับตอนแรกผมคิดว่าอลูมิเนียมคอมโพสิตมากรุบบ้านอะไรเงี้ยครับเพื่อให้ลดรอยร้าวของมันแต่ว่าพอมาดูสีมันเปลี่ยนไปใน7 ปีอย่างเงี้ยอาจจะต้องมาดูแล้วว่าการฉาบเรียบๆแต่ว่ามีรอยร้าวเนี่ยเราไปแก้รอยร้าวดีกว่าไหมกับการใช้อลูมิเนียมคอมโพสิตอาจจะต้องมาคิดดูอีกทีนึงซึ่งในยุคนี้ครับก็คิดว่าวัสดุใหม่ๆมีให้เลือกเยอะก็อาจจะเป็นทางเลือกใหม่ซึ่งตอนนั้นมันอาจจะไม่ได้มีเยอะเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ